หน้าด้านหน้าบึ้งหน้าลอยเป็นอะไรเนี่ยหน้าบึ้งเชียนิดหน่อยคิดไม่ออกว่าจะสอนอะไรให้คุณผู้ชมดีก็นี่ไงสอนเกี่ยวกับหน้าเลยดิคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีคำว่าหน้าก็ได้งั้นวันนี้โรซี่จะมาสอนคำศัพท์ที่มีคำว่าหน้าจับไปครับผมโอเคได้งั้นเราจะเริ่มด้วยคำแรกคือหน้าบึ้งหน้าบึ้งนะใช่แล้วเราจะใช้คำว่า frownแต่ frown นี่มันแปลว่าคิ้วขมวดไม่ใช่หรอสิใช่แล้วหรือเราจะใช้คำว่า look moody ก็ได้อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดี look moody อย่างเช่นเราจะถามเพื่อนว่า what's wrong why do you look so moody อีกรอบหนึ่ง what's wrong why do you look so moodyเป็นอะไรเหรอทำไมดูหน้าบึ้งจังใช่แล้วเหมือนเป็นเลยถามโรซี่ได้ใช่ไหมก็คือ What's wrong Rosie Why do you look so moody Well I don't know what to teach แล้วคำที่สองเป็นคำว่าหน้าแตกโอ้โหหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยนะใช่คำนี้ภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม Broken face ไหมไม่ได้เราต้องใช้คำว่า humiliate อย่างเช่นI'm so upset you humiliated me at the party. อีกรอบหนึ่ง I'm so upset you humiliated me at the party. ก็แปลว่าฉันโกรธมากที่คุณทำให้ฉันหน้าแตกที่งานเลี้ยงนะใช่เหมือนว่าเราโกรธหรือเสียใจแล้วคำที่สามเป็นคำว่าเป็นหน้าม้าฮิฮิเลยนะคำนี้ไปเล่นรู้จักโอเคแล้วมันคืออะไร horse face เลยไม่ใช่ จริงๆแล้วโรซี่เพิ่งสอนคำศัพท์นี้แต่โรซี่ขอสอนอีกรอบหนึ่งคิดว่าสอนกันออกเสียงน่าจะดีกว่าเรามีคำว่า fringe อันนี้เป็นคำศัพท์ที่มาจากอังกฤษแล้วถ้าเป็นอเมริกาเขาจะใช้คำว่า bangs มันเสียงปืนป่ะ bang ใช่ก็เหมือนกัน bang อย่างเช่น I want to get a fringeหรือ I want to get bangs ก็ฉันอยากจะมีหน้าม้านั่นเองใช่แล้วโรซี่อยากตัดหน้าม้าไหมอยากตัดจัดไปเลยไหมโอเคได้เอากันไกลมาแล้วคำต่อไปเป็นคำว่าหน้ามืดมืดแปดด้านเลยป่ะใช่แล้วโรซี่หน้ามืดบ้างวันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ก็มืดนิดหน่อยแต่ปกติจะเป็นสีขาวเราจะใช้คำว่า black out หรือ faint ก็ได้ออกเสียงว่า faint ขอยกด้วยอย่างเช่น yesterday I fainted when I saw blood ก็เมื่อวานนะฉันหน้ามืดเมื่อฉันแผนเลือดออก ต่อไปเรามีคำว่าหน้าด้าน หน้าด้านหน้าทนนะใช่แล้วเราใช้คำว่า shamelessออกเสียงเป็น shameless ต้องออกเสียงให้ชัดนะใช่แล้วอย่างเช่น that woman is shameless she stole my money and doesn't even care she keeps denying it too อีกรอบหนึ่ง that lady is so shameless she stole my money anddoesn't even care she keeps denying it too ประโยคนี้มันยาวมากแค่เล่นแปลได้ไหมเหมือนว่าแปลไม่ได้ได้ดิเล่นโอเคก็ผู้หญิงคนนั้นหน้าด้านจริงๆเพราะว่าเขาขโมยเงินฉันและยังปฏิเสธอีกเอ้ยและยังไม่สนใจและยังปฏิเสธอีกใช่แล้วแล้วคำสุดท้ายเป็นคำว่าหน้าลอยโอ้โหลอยไปไหนเนี่ยลอยไหมลอยนู่นแล้วน่าจะเป็นคำว่า floating face ป่ะ floating face ไม่ได้ใช้คำนี้แล้วก็โรซี่อยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษไม่มีคำศัพท์เฉพาะแต่มีประโยคที่เราใช้ได้นั่นก็คือ her face doesn't matchHer neck คือคอกับหน้ามันไม่เข้ากันนั่นเองใช่แล้วหรือ my face doesn't match my neck ก็ได้สีที่คอกับสีที่หน้านี่มัน
คนละสีนะคนละสีเลย หน้าลอยเลยนะใช่เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคำศัพท์จากวันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะวันนี้รูซี่อยากรู้ว่าคุณผู้ชมชอบคำศัพท์ไหนมากที่สุดคอมเมนต์ไว้ที่ได้คลิปนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูรูซี่ British English ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ขอด้วยลาบายก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Flirting face